บอทดูแลน้องดีหรือเปล่าคนรอมะกรูดมะนาวเข้าไปเลยตีนะเข้าไปเลยโซนออกมาได้ยังไงเข้าไปนี่ไปเลยมากดไปเดี๋ยวบอสจะทำน้องไปเลยไปเลยอะไรโรบัสดีใจจะเล่นโอ้โหเพื่อนเยอะดูดิเต็มไปหมดเลยฮะเหมือนต้อนงัวเลยเนี่ยดูดิไปเข้าไปโอ้โหมาเล่นกันว่าป่าราบเลยเนี่ยฮะโอ้โห